ฉันเป็นเพียงลูกจ้างคนหนึ่งชีวิตเคยล้มลุกคลุกฝุ่นดินทรายไร้ญาติพี่น้องคอยเคียงข้างกายเดินเดียวดายเร่ร่อนมานานหลายปีฟ้าพาให้พบคนใจดีคนนั้นยื่นมือรับฉันในวันที่ริบหรี่ให้ทั้งงานให้ทั้งข้าวให้ที่พักพิงชีวิตจากคนไม่มีกลับมีวันพรุ่งนี้ให้งดงามทุกเช้าเดินสวนท่ามกลางแดดอ่อนทุกเย็นพักผ่อนใต้เงาปาล์มสูงงามยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งเห็นความดีทุกอย่างหัวใจเริ่มถามว่าความรู้สึกนี้คืออะไรฉันแอบฮักเจ้าของสวนปาล์มแอบเก็บความงดงามไว้กลางหัวใจแอบมองรอยยิ้มที่อบอุ่นเกินใครแอบฝันไกลทั้งที่รู้ดีว่าเป็นเพียงลูกจ้างอยากบอกว่าฮักแต่กลัวเจ้าผลักไสกลัวคำตอบทำลายความหวังทุกอย่างความรักของชายที่มอบให้ชายอีกคนหนึ่งกลางทางจะมีที่ว่างในหัวใจเจ้าบ้างหรือเปล่ายามเจ้าเดินตรวจสวนในยามเช้าฉันเฝ้ามองเงาเจ้าริมถนนสายเปลี่ยวในยามค่ำคืนแสงจากเสาไฟฟ้าสลัวส่องให้เห็นร่างของชายหนุ่มในสภาพมอมแมมขดตัวอยู่ข้างทางผมเป็นคนสมุทรปราการครับพ่อแม่แยกทางกันญาติพี่น้องไม่มีเข้ามาหางานทำที่กรุงเทพอาศัยนอนวัดและกินข้าววัดมาตลอดเดินเร่ร่อนหางานจนชีวิตพังไม่เหลืออะไรเลยนอนข้างถนนเหมือนหมาตัวหนึ่งแบบนี้แหละครับสมภพกอดเข่าตัวเองแววตาเลื่อนลอยมองไปยังพื้นถนนรถวิ่งไปมาผู้คนเดินผ่านจนกระทั่งมีรถกระบะคันหนึ่งจอดเทียบฟุตบาทชายร่างสูงใหญ่ในชุดทำงานมีโลโก้สวนปาล์มติดหลังเสื้อสุกรีก้าวลงมาด้วยความสงสัยอ้าวน้องมานอนอะไรตรงนี้กินข้าวหรือยังเป็นยังไงมายังไงถึงได้มานอนตากยุงอยู่ตรงนี้ล่ะสุกรีเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำแต่แฝงไว้ด้วยความเอ็นดูเขายืนมองลงข้างๆพยายามเพ่งมองใบหน้าที่เปรอะเปื้อนของอีกฝ่ายผมเป็นคนเร่ร่อนครับปกติผมนอนอยู่ที่วัดใกล้ๆนี้เองแต่หางานทำมา 3-4 เดือนแล้วยังไม่ได้งานเลยสภาพก็อย่างที่พี่เห็นผมคงไปต่อไม่ไหวแล้วครับสมภพเงยหน้าขึ้นสบตากับสุกรีด้วยแววตาที่ใสซื่อแม้จะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความหิวโหยดูจากสภาพร่างกายเองแล้วดูแข็งแรงดีนะน่าจะทำงานหนักได้ไหมได้ครับขอแค่มีงานให้ทำผมทำได้หมดทุกอย่างครับสมภพรีบยันตัวลุกขึ้นทันทีเสียงพูดที่เคยแหบพร่ากลับมีความกระตือรือร้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแล้วเองชื่ออะไรล่ะผมชื่อสมภพครับพี่แล้วพี่ล่ะชื่ออะไรครับพี่ชื่อสุกรีส่วนงานที่พี่ทำอยู่ชุมพรนะเป็นงานสวนปาล์มหนักหน่อยนะเองพอทำไหวไหมทำไหวครับพี่แค่มีข้าวกินมีที่ซุกหัวนอนผมทำได้แน่นอนครับงั้นดีจะไปเลยไหมหรือต้องแวะไปเอาเข้าของเสื้อผ้าที่ไหนอีกหรือเปล่าผมไม่มีอะไรจะเอาแล้วครับโดนขโมยกระเป๋าไปหมดเหลือติดตัวอยู่แค่นี้แหละครับพี่สมภพก้มมองเสื้อผ้าเก่าๆขาดของตัวเองอย่างหดหู่อ้าวงั้นก็ไปทั้งชุดนี้แหละตัวเหม็นนะสกปรกด้วยงั้นเองไปนั่งหลังรถกระบะนะเดี๋ยวเราแวะปั๊มน้ำมันเดี๋ยวเองจัดการเรื่องอาบน้ำส่วนพี่จัดการเรื่องเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เองสุกรีตบไหล่สมภพเบาๆเป็นเชิงให้กำลังใจก่อนจะหันหลังเดินไปที่รถกระบะทิ้งให้สมภพยืนนิ่งอึ้งด้วยความตื้นตันใจ
นี่อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เขารู้สึกว่าความหงส์กำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งทุกอย่างจบลงที่ภาพของสมภพที่ค่อยๆก้าวขึ้นไปบนรถกระบะเก่าของสุกรีท่ามกลางความมืดมิดที่เริ่มจางหายไปแทนที่ด้วยแสงไฟท้ายรถที่กำลังมุ่งหน้าสู่ที่แห่งใหม่บ้านไม้หลังใหญ่กลางสวนปาล์มยามเช้าเสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงมสุกรีนำทางสมภพเข้ามายังห้องพักบนบ้านที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้นี่นะห้องของเองคืนนี้ก็นอนที่นี่ไปก่อนเตียงอาจจะไม่นุ่มเหมือนโรงแรมแต่รับรองว่าอบอุ่นพอที่จะทำให้เองหลับฝันดีได้ทั้งคืนสุกรีนั่งบนเตียงนอนสีขาวสะอาดแสงอาทิตย์สะท้อนใบหน้าคมเข้มของเขารูปร่างใหญ่โตและหน้าเกรงขามเขานั่งค้ำหัวมองสมภพที่นั่งบนเก้าอี้ตัวเล็กกำลังสำรวจห้องด้วยแววตาเป็นประกายอยู่ได้ครับเกิดมาผมไม่เคยมีห้องเป็นของตัวเองมาก่อนเลยนี่แหละครับเป็นบุญของผมแล้วนายหัวเรียกผมสั้นๆว่าพบก็ได้นะครับลูกจ้างที่นี่เรียกพี่ว่านายหัวเองก็เรียกตามคนอื่นเข้าไปนะจะได้ไม่งงแล้วนี่พบอายุกี่ปีแล้วนี่สุกรีขยับตัวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดจนสมภพรู้สึกได้ถึงกลิ่นเหงื่ออ่อนๆผสมกับกลิ่นดินที่อบอวนอยู่รอบตัวสุกรีผมอายุ28ปีแล้วครับแล้วพบมีแฟนหรือยังสุกรีเลิกคิ้วขึ้นสายตาคมกริบกวาดมองสำรวจตั้งแต่หัวจรดเท้าของชายหนุ่มร่างบางตรงหน้าราวกับกำลังประเมินสินค้าราคาแพงที่เพิ่งได้มาครอบครองคนเร่ร่อนอย่างผมใครจะมามองล่ะครับในหัวผมก็พูดแปลกสมภพหัวเราะเบาๆก้มหน้าหลบสายตาอย่าว่าแต่มีแฟนเลยครับให้มองผู้หญิงผมยังไม่กล้ามองเลยมองไปก็ไม่มีความหมายไม่เคยคิดหรอกครับว่าจะมีแฟนชีวิตมันตกต่ำซะจนไม่กล้าจะไขว่คว้าอะไรเขามองหน้าสุกรีด้วยสายตาเศร้าส้อยก่อนจะถามกลับว่าแล้วในหัวล่ะครับมีแฟนหรือได้ลูกกี่คนแล้วครับ ยังเสียงทุ้มต่ำฟังดูเซ็กซี่อย่างประหลาดพี่เหรอใครจะมาเอาวันๆอยู่แต่ในสวนทำแต่งานหน้าตาโหดเถื่อนแบบนี้ใครจะมาชอบลงหรือถ้ามีก็คงไม่มีใครทนความดุดันของพี่ได้หรอกสุกรีมองจ้องเข้าไปใกล้จนเกียบประชิดสมภพสัมผัสได้ถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากร่างกายที่แข็งแรงของคนตรงหน้าใครบอกครับว่าในหัวไม่หล่อเข้มสักขนาดนี้ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมรักเลยสมภพเผลอหลุดปากพูดออกไปพร้อมเสียงหัวเราะแก้เขินแต่แววตากลับจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของสุกรีอย่างลืมตัวพูดจริงเหรอความเงียบเข้าปกคลุมห้องเล็กๆชั่วขณะมีแต่เสียงลมหายใจที่เริ่มถี่กระชั้นของทั้งสองสุกรีโน้มตัวลงมาเล็กน้อยสายตาจ้องเขม็งไปที่ริมฝีปากของสมภพอย่างจาบจวนแต่ว่าดูนุ่มนวลทั้งคู่ต่างอมยิ้มให้กันความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เริ่มก่อตัวท่ามกลางความมืดมิดบรรยากาศที่เคยเป็นแค่เจ้านายกับลูกจ้างกลับเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความใกล้ชิดที่แฝงไปด้วยเล่ห์ไสนอย่างน่าประหลาดเรื่องราวความสัมพันธ์เริ่มขยับเขยื้อนไปในทิศทางที่สุ่มเสี่ยงอาจจะเกิดขึ้นกับความรู้สึกของทั้งสองก็เป็นไปได้คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่ามกลางเสียงเพลงคาราโอเกะแว่วมาไกลๆและกลิ่นหอมของเนื้อย่างเกาหลีที่ลอยตลบอบอวนไปทั่วสวนปาล์มทั้งคู่หลบมุมออกมาจากงานเลี้ยงที่กำลังครึกครื้นหลังจากที่ดื่มมาพอสมควรอ้าวกินข้าวอิ่มแล้วเหรอทำไมไม่ยืนอยู่คนเดียวตรงนี้ล่ะอากาศข้างนอกมันเย็นนะไม่หนาวหรือไงสุกรีเดินเข้ามาหยุดยืนข้างๆสมภพกลิ่นเหล้าจางๆบนตัวสุกรีผสมกับกลิ่นกายที่คุ้นเคยทำเอาสมภพใจสั่นผมกินอิ่มแล้วครับสมภพหันมาตอบใบหน้าของเขาขึ้นสีระเรือดวงตาฉ่ำวาวเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ดูเย้ายวนจนน่าประหลาดใจทำเอาสุปรีใจสั่นเมื่อได้กลิ่นกายของเด็กหนุ่มแรกแย้มไม่เคยผ่านมือใครดื่มไปเยอะละสิกลิ่นหึงเลยถ้ารู้ว่าตัวเองคออ่อนก็อย่าไปรับแก้วจากใครพร่ำเพรื่อสิสุกรีหัวเราะในลำคอเสียงทุ้มแห่พร่าสั่นประสาทคนฟังก็ไอพี่มังนั่นน่ะสิครับขยันขยอให้ผมกินผมก็ขัดไม่ได้เกรงใจเขานะครับสมภพมองสุกรีด้วยสายตาหวานเยิ้มเหมือนคนขาดสติมือไม้เริ่มอยู่ไม่สุข
ชี้นิ้ววนไปมาที่อกสุกรีอะพี่ในหัวก็เหมือนกันนั่นแหละดูสิหน้าแดงหมดแล้วกลิ่นก็แรงเหมือนผมเลยหายกันนะถ้าเมาจนเพ้อขนาดนี้ก็ไปนอนซะไปเดี๋ยวพี่พาไปส่งสุกรีคว้าแขนสมภพมาพาดบ่าแรงบีบที่ไหล่แน่นหนาทำเอาสมภพตัวอ่อนระทวยสุกรีประคองพาเดินลัดเลาะไปตามทางใต้ต้นปาล์มความเงียบของสวนตัดกับเสียงหัวใจที่เต้นรัวของทั้งสองคนราวกับว่าจะรู้ใจตัวเองว่าสิ่งที่โหยหามันอยู่ไม่ไกลเอ้าถึงห้องแล้วสุกรีพาเข้ามาในห้องนอนเล็กๆของสมภพแต่ในขณะที่จะปล่อยมือสมภพกลับเอื้อมมือมาคว้าเอวสุกรีไว้แน่นอย่าทิ้งผมไปไหนอีกเลยผมเหงาในหัวรู้ไหมผมมาอยู่ที่นี่ผมมีความสุขที่สุดเลยมีบ้านมีเงินเดือนที่สำคัญผมรักในหัวที่สุดเลยสมภพพูดไปเรื่อยด้วยลิ้นที่พันกันเล็กน้อยสายตาของเขาจ้องมองริมฝีปากสุกรีไม่วางตาวันๆผมทำงานก็เพื่อหัวหน้าคนเดียวเลยนะอยากเจอหน้าทุกวันรู้ไหมว่าผมคิดถึงจริงเหรอคิดถึงแบบไหนล่ะที่ว่าคิดถึงเนี่ยมันคิดถึงแบบลูกน้องคิดถึงเจ้านายหรือว่าคิดถึงแบบที่เขาทำกันเวลากลางคืนสุกรีถามอย่างเชิงด้วยสายตาคมกริบพร้อมกับโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้จนลมหายใจรดกันผมไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่าชีวิตนี้ผมมอบให้ในหัวไปหมดแล้วให้ทั้งตัวและหัวใจเลย สมภพหัวเราะเบาๆมือที่เมามายเริ่มซุกซนจับไปทั่วตามแผงอกและช่วงล่างของสุกรีอย่างไม่กลัวแกรงผมไม่เมาผมพูดความจริงนะในหัวเชื่อผมสิไม่เมาก็ไม่เมางั้นก็นอนซะสุกรีพยายามจะกดให้นั่งลงบนเตียงแต่สมภพกลับกอดรัดเอวสุกรีเข้าไปอีกไม่เอาไม่ปล่อยอยากกอดในหัวนานๆผมคิดถึงไม่ปล่อยใช่ไหมงั้นพี่จูบนะความอดทนของคนเรามันไม่มีมากนะตื่นขึ้นมาแล้วอย่าเสียใจทีหลังล่ะสุกรีใช้นิ้วช้อนคางสมภพขึ้นมาอย่างถือดีสายตาดุดันจ้องลึกเข้าไปในดวงตาที่ปรารถนาของอีกฝ่ายไม่กลัวกล้าจูบผมหรือเปล่าล่ะสิ้นคำท้าทายสุกรีก็โน้มตัวลงมาประทับจูบหนักๆที่ข้างแก้มก่อนจะเลื่อนลงมาบดขยี้ริมฝีปากของสมภพอย่างเร่าร้อนความหอมหวานของจูบที่ผสมกลิ่นเหล้าทำให้สมภพไม่มีสติหลงเหลืออยู่เขาตอบโต้ด้วยความรุนแรงและสัญชาตญาณดิบที่รอวันประทุสุกรีโอบกอดรัดร่างสมภพเข้าหาตัวจนไร้ช่องว่างไฟแห่งความต้องการที่เก็บกดมานับปีถูกจุดขึ้นในห้องแคบๆท่ามกลางความมืดมิดของสวนปาล์มความสัมพันธ์ได้ก้าวข้ามเส้นกั้นบางๆไปแล้วภายในห้องพักของสมภพแสงจันทร์เล็ดลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาเพียงน้อยนิดท่ามกลางความเงียบงันที่มีเพียงเสียงลมหายใจหอบถี่และการขยับกายของชายสองคนพี่ขอนะพบน้ำเสียงทุ้มต่ำพร่าสั่นเอ่ยออกมาข้างหูสุกรีประคองร่างสมภพให้นั่งลงบนที่นอนสมภพนั่งลงบนตักสุกรีที่กำลังเสียดสีไปมาดวงตาของทั้งคู่ประสานกันอย่างมีความหมายความร้อนจากร่างกายที่แนบชิดกันนั้นแผ่ซ่านราวกับเปลวไฟที่โหมกระหน่ำในยามค่ำคืนสมภพครางแผ่วเบาดังเล็ดลอดออกมาเมื่อสุกรีเริ่มปลดพันธนาการเสื้อผ้าของเขาออกอย่างใจเย็นสมภพไม่ได้ขัดขืนตรงกันข้ามเขากลับโอบรัดร่างของเจ้านายไว้แน่นราวกับต้องการจะหลอมรวมเป็นหนึ่งภารกิจที่เร่าร้อนดำเนินไปอย่างไม่มีทิศทางที่ชัดเจนแต่เปลี่ยนไปด้วยความโหยหาที่อัดอั้นมานับปีความเก้ๆกังๆของมือใหม่หัดรักกลับกลายเป็นความดิบเถื่อนอย่างเป็นธรรมชาติทั้งคู่แลกเปลี่ยนสัมผัสด้วยความกระหายราวกับสัตว์ป่าที่เพิ่งพบเจอกันกลางป่าใหญ่ที่ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆมาขวางกั้นสุกรีกรบกรามแน่นเมื่อมือซุกซนของสมภพเลื่อนต่ำลงไปสัมผัสกับแนวรัดของเข็มขัดความเสียวซ่านแล่นพล่านไปทั่วกระดูกสันหลังจนเขาหลุดครางด้วยเสียงทุ้มต่ำที่ฟังดูน่ากลัวและน่าหลงไหลในคราวเดียวกันสมภพเองก็ไม่ต่างกันเขาทำตามสัญชาตญาณที่ธรรมชาติสรรสาง
ทุกสัมผัสที่ซุกซนไปทั่วร่างกายของสุกรีเป็นการปลุกเร้ามังกรตัวใหญ่ให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลแรงปรารถนาที่จุดติดแล้วยากเกินกว่าจะดับให้มอดลงได้ง่ายๆเหมือนน้ำมันที่หยดลงบนกองไฟมันระอุขึ้นเรื่อยๆจนร่างทั้งสองโอนอ่อนไปตามแรงกระแทกกระทันของอารมณ์เสียงครางต่ำดังระงมไปทั่วห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแข่งกับเสียงหรีดเรไรภายนอกทั้งคู่ต่างมอบความสุขสมให้แก่กันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเป็นการสำรวจร่างกายของอีกฝ่ายด้วยความใคร่ที่พุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดซ้ำแล้วซ้ำเล่าท่ามกลางความมืดมิดและกลิ่นอายของเหงื่อที่อบอ้าวไปทั่วห้องเมื่อความพยายามครั้งแรกของชีวิตผ่านพ้นไปความร้อนแรงก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นความอ่อนละมุนทั้งคู่นอนกอดกายกันอยู่บนเตียงในความมืดมิดรอรับแสงตะวันของเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่ผูกพันลึกซึ้งเกินกว่าจะเป็นแค่เจ้านายกับลูกจ้างอีกต่อไปเช้าวันใหม่มาถึงแล้วครับหลังจากค่ำคืนที่ดุแดงเดือดทั้งคู่จะมองหน้ากันอย่างไรเมื่อต้องออกไปทำงานในสวนปาล์มต่อหน้าคนงานคนอื่นๆห้องพักเล็กๆของสมภพแสงแดดอ่อนๆยามเช้าลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามากระทบผิวขาวเนียงที่เต็มไปด้วยรอยแดงจางๆจากกิจกรรมเร่าร้อนเมื่อคืนอ้าวพบตื่นนอนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่ปลุกพี่ล่ะจะได้ช่วยกันลุกไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นสุกรีขยับกายลุกขึ้นนั่งพิงหัวเตียงสายตาคมกริบมองดูท่าทีเคอะเขินของสมภพด้วยความเอ็นดูที่ผสมความเจ้าเล่ห์พี่อย่ามองผมแบบนั้นสิครับผมอายนะเมื่อคืนผมกล้าทำอะไรลงไปแบบนั้นได้ยังไงร่างที่เปลื่อยเปล่าที่อยู่ต่อหน้าหน้าแดงก่ำไปถึงใบหูจนความเขินอายจนทำตัวไม่ถูกเสียงถอนลมหายใจเบาๆเฮ้ยน่าอายชะมัดเลยจะอายไปทำไมฮะไหนๆก็เห็นทุกซอกทุกมุมเห็นไปถึงข้างในข้างนอกแล้วนี่แถมเมื่อคืนเห็นกอดไม่ยอมปล่อยเลยนะติดใจหรือไงสุกรีแย่พร้อมรอยยิ้มที่มุมปากสายตาวาววับดังมังกรที่อิ่มหนำสำราญอย่าแซวผมสิพี่เราเป็นผู้ชายด้วยกันนะทำแบบนี้ได้ยังไงผมสับสนกับตัวเองไปหมดเลยเนี่ยพี่เข้าใจพบนะสิ่งที่พวกเราทำเมื่อคืนมันเป็นความต้องการลึกๆจากข้างในของเราสองคนจริงๆมันไม่ผิดหรอกอย่าโทษตัวเองหรืออย่าโทษใครเลยพบยังเด็กอยู่ยังไม่เข้าใจธรรมชาติของตัวเองเท่าไหร่สุกรีเอื้อมมือไปเชยคางสมภพให้สบตายักคิ้วให้หนึ่งทีอย่างมีเลสไนคอยดูสิเดี๋ยวสักพักพบก็จะเริ่มคิดถึงพี่เองคิดถึงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยวันนี้ไม่ต้องไปทำงานหรอกโดนพี่จัดหนักไปสักขนาดนี้เดินไหวหรือเปล่าล่ะพักสักวันเถอะ วันนี้พี่มีประชุมราคาปาล์มในตัวอำเภอแต่เย็นๆไม่แน่ถ้าพบอยากให้พี่มานอนเป็นเพื่อนอีกก็โทรบอกได้นะพี่พร้อมเสมอครับในหัวเอ้าและอีกอย่างอยู่ต่อหน้ากัน2 คนไม่ต้องเรียกในหัวหรอกเรียกสั้นๆว่าพี่กรีก็พอแต่ถ้าอยู่ต่อหน้าคนงานคนอื่นก็เรียกปกติเหมือนเดิมนะเข้าใจไหมครับพี่กรีสุกรีลุกขึ้นจากเตียงอย่างแผ่วเบาเขาโน้มตัวลงไปลูบศีรษะสมภพด้วยความทนุถนอมก่อนจะก้าวออกจากห้องไปทิ้งให้สมภพนั่งเหม่อลอยมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความรู้สึกที่ปั่นป่วนสมภพพยายามขยับตัวลุกขึ้นแต่ความเจ็บปวดจากรองรอยศึกเมื่อคืนก็เล่นงานจนเขาต้องนิ้วหน้าอุ๊ยเจ็บพี่กรีนี่แรงดีจริงๆไม่หยุดพักเลยจนถึงเช้าเข็ดไปเลยไหมไอ้ภพเอ้ยยังไงก็ต้องลุกไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วล่ะสมภพค่อยๆพยุงกายที่สั่นเทาลงมาจากชั้น2ทุกย่างก้าวเปี่ยมไปด้วยความยากลำบากแต่ก็มีความสุขเจือปนร่องรอยและกลิ่นกายของสุกรีที่ยังคงติดอยู่ตามผิวหนังราวกับตราประทับยิ่งชวนให้เขาคิดถึงค่ำคืนที่ผ่านมาแม้จะเจ็บจนน้ำตาเล็ดแต่เขาก็ยอมรับในความปรารถนาที่มอบให้และได้รับกลับมาอย่างเต็มใจและล้นละลักความสัมพันธ์ได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนหลังจากเช้านี้ฉันเป็นเพียงลูกจ้างคนหนึ่ง
ชีวิตเคยล้มลุกคลุกฝุ่นดินทราย ไรญาติพี่น้องขอ ยามเย็นที่แสงอาทิตย์สีส้มทองอาบไล้ไปทั่วสวนปาล์มสุกรีรีบขับรถกลับจากในเมืองตรงดิ่งมายังที่พักของสมภพทันทีที่เสร็จสิ้นธุระ เขาไขกุญแจสำรองเข้ามาในห้องและพบกับสมภพที่นั่งเล่นอยู่ สุกรีไม่รอช้า พุ่งเข้าคว้าตัวคนรักมานั่งบนตักหนาของเขา ท่ามกลางเสียงลมหายใจที่กระชั้นทีเป็นยังไงไอ้แมวน้อยของฉัน คิดถึงเจ้าของไหม ห่างกันแค่นี้ทำไมพี่รู้สึกเหมือนขาดใจตายเลยล่ะ สุกรีซุกหน้าลงกับซอกคอหอมกรุ่นของสมภพสูดดมกลิ่นกายที่เขารู้สึกหลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้น ทั้งกอดทั้งหอมอย่างไม่รู้จักพอ แม้จะเป็นเวลาเพียงสั้นๆ แต่ความปรารถนาที่ค้างคาจากเมื่อคืนทำให้เขาแทบคลั่ง จะให้คิดถึงได้ยังไง ยังเจ็บระบมไม่หายเลย พี่กรีไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ จะให้ผมคิดถึงเร็วขนาดนี้เชียวเหรอ สมภพหัวเราะเบาๆ พยายามขยับตัวหนีจากอ้อมกอดที่รัดแน่นจนหน้าอึดอัด ก็มันรู้สึกเหมือนนานแสนนานนี่นา พี่ติดใจกลิ่นอายของภพจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วล่ะ ปากหวานจังนะครับ พูดเหมือนจีบสาวที่ไหนมาเลยนะพี่ จริงเหรอ ปกติพี่ไม่เคยมีแฟน ไม่เคยจีบใครเลยด้วยซ้ำมันคงออกมาจากความรู้สึกข้างในจริงๆมั้ง สุกรีอมยิ้มบางๆ ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องเพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลายขึ้น เขาชวนสมภพอาบน้ำแต่งตัว เพื่อพาส่งเข้าเมืองไปหาของอร่อยกิน เพื่อเป็นการปลอบประโลม วันนี้อยากกินอะไรล่ะ บอกพี่มาได้เลย พี่เลี้ยงเอง แววตาของสมภพหม่นแสงลงเล็กน้อย เมื่อหวนนึกถึงอดีต ตอนที่ผมเร่ร่อนหางานที่กรุงเทพ ผมไม่มีเงินสักบาท ผมเดินผ่านร้านขายลูกชิ้น ได้กลิ่นหอมของมันแล้วอยากกินมากที่สุด ถ้าได้กินลูกชิ้นในวันนั้น ผมคงมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วครับคำพูดนั้นทำให้สุกรีนิ่งไป ความเห็นใจและรักใคร่ล้นจนเขาดึงสมภพเข้ามากอดแน่นอีกรอบ สุกรีบรรจงจูบซับน้ำตาที่ไหล และบนแก้มของสมภพอย่างแผ่วๆ สัมผัสนั้นอบอุ่นจนสมภพกอดตอบด้วยความตื้นตัน อย่าพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลยนะ พี่ไม่ถามแล้ว วันนี้อยากกินลูกชิ้นใช่ไหม พี่จะพาไปเหมาทั้งร้านเลย เราไปนั่งกินลูกชิ้นด้วยกันนะ ณ ร้านลูกชิ้นในตัวเมืองชุมพร ทั้งคู่นั่งประจันหน้ากันบนโต๊ะไม้ตัวเล็กๆ แสงไฟจากร้านส่องให้เห็นรอยยิ้มที่มีความสุขที่สุดของสมภพ บนโต๊ะเต็มไปด้วยลูกชิ้นนานาชนิด ทั้งคู่นั่งกินไปหยอกล้อกันไป เหมือนโลกใบนี้มีเพียงแค่2 คน ความรักที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางความลำบากในอดีตกำลังกลายเป็นรสชาติที่หอมหวานที่สุดในปัจจุบัน ภาพที่ทั้ง2 คนนั่งทานลูกชิ้นด้วยกันอย่างมีความสุขท่ามกลางแสงไฟในเมือง เป็นภาพที่ดูเป็นธรรมชาติของคุณที่กำลังมีความรัก และความรักนั้นกำลังผลิบานเหมือนโลกทั้งใบเป็นสีชมพู เพียงลูกจ้างคนหนึ่ง ชีวิตเคยล้มลุกคลุกฝุ่นดินทราย ไรญาติพี่น้องคอยเคียงข้างกาย เดินเดียวดายเร่ร่อนมานานหลายปี หลังจากวันนั้นสุกรีมาค้างที่บ้านสวนกับสมภพเป็นประจำแทบทุกคืนจนคนในสวนปาล์มซุบซิบนินทาแต่เมื่อในหัวใหญ่แห่งสวนปาล์มประกาศกล้าวเป็นคำขาดสั่งให้สมภพย้ายมาพักที่บ้านในฐานะคนพิเศษของนายหัวลูกจ้างทุกคนจึงหุบปากฉับและยอมรับในสถานะนี้อย่างไม่มีข้อกังขาแม้คนภายนอกจะยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาต้องเป่าประกาศให้ใครรับรู้ เมื่อสมภพเข้ามาดูแลทั้งระบบงานในสวนการควบคุมรถขนปาล์มและการบริหารบัญชีทั้งหมดสุกรีก็เสมือนได้ยกภูเขาออกจากอกเขามีเวลาพักผ่อนมากขึ้นในขณะที่สมภพก็พิสูจน์ตัวเองด้วยความขยันจนสุกรีอดที่จะรักและห่วงไม่ได้แม้จะมีปากเสียงกันบ้างตามประสาลิ้นกับฟันแต่ทุกอย่างก็ลงเอยด้วยดีเสมอยิ่งตกดึกกลิ่นอายความหวานก็ยิ่งอบอวลจนน่าอิจฉาในคืนหนึ่งที่สมภพกำลังง่วนอยู่กับการทำบัญชีบนโต๊ะทำงานสุกรีที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเดินเข้ามาสวมกอดจากด้านหลังลมหายใจอุ่นๆรดต้นคอพร้อมกระซิบข้างหูไม่ต้องทำแล้วไปเคลียร์กันบนเตียงดีกว่าไม่เอาหรอก
รู้หรอกหน้าว่าคิดอะไรอยู่ แค่เห็นตาก็ทะลุถึงหัวใจแล้ว นับวันยิ่งเจ้าเล่ห์ขึ้นนะไอ้พี่กรี จะเอาอะไรนักหนาทุกคืน ผมทำงานยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เอาไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำต่อก็ได้ งานพวกนี้เองทำพี่ก็ไว้ใจ แต่มีงานบางอย่างที่พี่มอบหมายให้เองทำน่ะ พี่ไม่ได้วางใจให้ใครอื่นมาทำแทนหรอกนะ สุกรียิ้มกริ่ม มือหนาเริ่มซุกซนลูบไล้ไปตามแผ่นหลังของคนเด็กกว่า ก็ผมรู้ไง ว่างานที่พี่ให้ทำอยู่คือสิ่งที่พี่เคยทำเองทั้งหมด พี่ถึงได้ว่างพอจะมาคอยกวนผมแบบนี้ สมภพหัวเราะเบาๆในลำคอแต่ผมเต็มใจนะ พี่ดึงผมขึ้นมาจากกองขยะ ผมก็อยากตอบแทนด้วยการแบ่งเบาภาระ และรวมถึงรองรับอารมณ์ของพี่ด้วยไงครับ ขอบใจนะ ทุกวันนี้พี่มีความสุขจนแทบจะคลั่ง มีทั้งมือขวาที่รู้ใจ แล้วก็ หรือพี่ควรจะมีมือซ้ายไว้คอยบริการอีกคนดีไหมนะ สุกรีแกล้งเหล่ตามอง เชิงอย่างเชิงว่าถ้าเขาจะมีคนเพิ่ม สมภพจะว่าอย่างไร ดูผมใจดีขนาดนั้นเลยแหละครับ สมภพวางปากกาลง หันกลับมาเผชิญหน้า สายตาวาวโรดเรื่องงานผมแข่งให้ได้ เรื่องดื่มสังสรรค์ผมไปเป็นเพื่อนได้ แต่ถ้าเรื่องหัวใจสำหรับผมคือเรื่องใหญ่ ถ้าพี่อยากมีคนใหม่ก็เชิญเลือกได้เลยครับ ผมก็แค่ถอนเงินในบัญชี แล้วไปตามหาความฝันของผมต่อ ส่วนพี่ก็ไปมีความสุขกับคนใหม่ ผมพูดจริง โถ อย่าเพิ่งนอนสิครับคุณแฟนจ๋า สุกรีรีบดึงร่างบางเข้ามากอดแน่น พี่หยอกเล่นนะ พี่มีพบคนเดียวก็เกินพอแล้ว ทุกวันนี้คิดถึงแต่หน้าพบจนแทบจะไม่นอน ไม่เอาละไม่พูดเรื่องนี้ละ อาทิตย์หน้าจะปีใหม่แล้ว ครบรอบวันที่เราตกลงใจจะรักกันทั้งตัวและหัวใจนะ ไม่ต้องพูดเลย รู้แล้วว่าหมายถึงวันไหน ใช้คำว่าเรารักกันก็พอแล้วมั้ง ได้ เอางี้ พี่อยากไปแม่ห้องสอน ไปด้วยกันนะ พี่เห็นโปสการ์ดภูเขาหมอกที่พบแอบเก็บไว้ พี่รู้ว่านั่นคือที่ที่พบอยากไป เคลียร์งานอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราไปทริปพิเศษกัน จริงแหละครับ ผมอยากไปนะ แม่ผมเป็นคนแม่ห้องสอน แม้ความทรงจำในวัยเด็กที่สมุทรปราการจะเลือนราง แต่ที่นั่นคือที่ที่ผมอยากไปเห็นสักครั้ง เรื่องอดีตช่างมัน ตอนนี้มีที่อยู่ตรงนี้แล้ว อยากจะไปอยู่กับใครที่ไหนอีกล่ะ ไม่แน่หรอกนะ ไปเที่ยวครั้งนี้อาจจะมีคนมารับอุปการะผมก็ได้ หล่อๆแบบนี้มีคนอยากได้เยอะนะพี่กรี ลองมีดูสิ รู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้น สุกรีกดเสียงต่ำ แววตาคมกริบ พี่ไม่ปล่อยให้ใครมาแย่งของรักไปหรอกนะ ถูกใจขนาดนี้หาง่ายซะที่ไหน อย่าได้ยินอีกนะ เดี๋ยวจะโดนทำโทษจนเดินไม่ไหว เรื่องทำโทษน่ะ เห็นทำทุกคืนจนผมช้ำไปหมดแล้ว ไม่เบื่อบ้างหรือไง ใครบอกว่าพี่ทำโทษฝ่ายเดียวล่ะ สุกรีหัวเราะในลำคอ สายตาสื่อความหมายในสองแง่สองง่าม ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก ไม่ใช่คนแถวนี้หรือไง ที่ชอบปลุกให้มันตื่นขึ้นมาทักทายพี่ก่อนทุกคืนน่ะ พี่กรี บ้าจริงๆเลย ไปนู่นเลยไปรอที่เตียงไป เดี๋ยวผมตามไป สมภพผลักใส่คนที่กำลังหัวเราะร่าด้วยความเขินอาย นี่คือบทสรุปของชีวิตและเรื่องราวความรักระหว่างเขากับสุกรี แม้จะมีวันที่หวานจนเลี้ยน หรือวันที่ทะเลาะกันจนปวดหัว แต่มันคือส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดสำหรับคนสองคนที่เคยตกต่ำที่สุดในชีวิต หากไม่ใช่คนคนนี้ สมภพก็นึกภาพไม่ออกเลยว่าจะไปรักใครได้อีก ทิ้งท้ายไว้สำหรับทุกคนที่มีความรัก หากรักกันแล้วก็ขอให้หนักเอาเบาสู้ อดทนต่อกันให้มาก แล้วความสุขก็จะตามมาเอง แล้วเจอกันใหม่ เผื่อวันหน้าอาจจะมีภาค 2ของความรักที่ร้อนแรงกว่าเดิม ฟ้าพาให้พบ คนใจดีคนนั้น ยื่นมือรับฉัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่าน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dawn Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ ฉันเป็นเพียงลูกจ้างคนหนึ่ง
ชีวิตเคยล้มลุกคลุกฝุ่นดินทราย ไรญาติพี่น้องคอยเคียงข้างกาย เดินเดียวดายเร่ร่อนมานานหลายปี ฟ้าพาให้พบ คนใจดีคนนั้น ยื่นมือรับฉันในวันที่ริบหรี ให้ทั้งงานให้ทั้งข้าว ให้ที่พักพิงชีวิตจากคน